เย็นฤดูร้อนวันหนึ่ง335 ปีก่อนคริสตกาลอเล็กซานเดอร์มหาราชกำลังพักผ่อนอยู่ริมแม่น้ำดานูบหลังจากสู้กับเผ่าไซเทียนไม่กี่วันก่อนในขณะที่มีกลุ่มคนแปลกหน้ามุ่งหน้ามายังที่พักของเขาอเล็กซานเดอร์ไม่เคยพบเห็นนักรบที่ตัวสูงใหญ่ดูน่าเกรงขามและสวมใส่เครื่องประดับอย่างแหวนคอทองคำกับผ้าคลุมหลากสีแบบนี้มาก่อนเขาจึงเชื้อเชิญให้มาร่วมทานอาหารด้วยกันพวกเขาพูดอย่างภูมิใจว่าพวกเขาคือชาวเคลทอยหรือเคลต์ที่มาจากเทือกเขาแอลป์อันไกลโพ้นอเล็กซานเดอร์ถามไปว่ามีสิ่งใดที่พวกเขากลัวมากที่สุดในโลกโดยหวังว่าพวกเขาจะตอบว่าเป็นอเล็กซานเดอร์พวกเขาหัวเราะและพูดว่าพวกเขาไม่กลัวสิ่งใดทั้งนั้นนี่คือเรื่องราวที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับชาวเคลต์โบราณแม้เราจะไม่รู้ว่าชาวเคลต์รุ่นแรกมาจากไหนแต่ในช่วงเวลาที่อเล็กซานเดอร์มหาราชครองราชย์ชาวเคลต์ก็แผ่ขยายไปทั่วยุโรปตั้งแต่เอเชียน้อยแถบตะวันออกไปถึงสเปนและหมู่เกาะแอตแลนติกอย่างบริเตนและไอร์แลนด์ทางตะวันตกชาวเคลต์ไม่เคยรวมเป็นอาณาจักรเดียวกันและพวกเขาก็ไม่ได้สร้างเมืองหรืออนุสาวรีย์พวกเขานั้นเป็นชนเผ่าอิสระนับร้อยเผ่าที่พูดภาษาเดียวกันแต่ละเผ่าก็จะมีหัวหน้าเผ่าที่เป็นนักรบและศูนย์กลางทางศาสนาชนเผ่าต่างๆของเคลต์สู้รบกันเองเหมือนที่สู้กับศัตรูของพวกเขาอย่างแรงกล้ามีกองทัพเพียงน้อยนิดที่จะปรับมือกับพวกเขาได้สูสีชาวเคลต์เชื่อในแนวคิดการจุติใหม่ซึ่งเป็นแนวคิดที่แปลกในเวลานั้นพวกเขาเชื่อว่าตนจะได้กลับมาเกิดบนโลกเพื่อใช้ชีวิตกินดื่มและสู้รบอีกครั้งซึ่งอาจมีส่วนว่าทำไมพวกเขาไร้ซึ่งความกลัวในการรบบางคนต่อสู้โดยไม่มีเสื้อผ้าสักชิ้นและเหยียดหยามชุดเกราะที่ศัตรูสวมใส่รางวัลอันเป็นเกียรติแก่นักรบเคลติกที่สุดที่พวกเขาจะครอบครองได้คือหัวที่หลุดจากบ่าของศัตรูพวกเขาจะเก็บรักษาหัวของศัตรูในโหลที่ใส่น้ำมันซีด้าเอาไว้และนำไปโชว์ต่อแขกที่มาเยี่ยมบ้านของพวกเขานักรบเคลติกมีความสำคัญอย่างมากในโลกยุคโบราณมากจนกษัตริย์ต่างแดนมักจะจ้างพวกเขาไปเป็นทหารรับจ้างอยู่บ่อยครั้งเพื่อรับใช้กองทัพแต่ชาวเคลต์เป็นมากกว่านักรบพวกเขายังเป็นช่างฝีมือดีจิตรกรและนักกวีที่เรียกว่าบาร์ดจะขับร้องเพลงเกี่ยวกับวีรกรรมอันกล้าหาญของบรรพบุรุษของพวกเขาและเชิดชูสิ่งที่ราชานักรบได้กระทำสำเร็จและยังมีการประพันธ์เพลงเสียดสีจิกกัดผู้นำที่ขี้ขลาดและเห็นแก่ตัวชาวเคลต์บูชาพระเจ้าหลายองค์และนักบวชที่รู้จักกันในชื่อดรูอิดเป็นผู้ควบคุมพิธีบูชาดังกล่าวใครๆก็สามารถเป็นดรูอิดได้แต่การฝึกฝนเพื่อเป็นดรูอิดนั้นต้องใช้เวลาในการเรียนและจำหลายปีดรูอิดจะไม่ได้รับอนุญาตให้บันทึกสิ่งที่ตนสอนในงานเขียนของพวกเขาดรูอิดจะคอยกำกับดูแลพิธีกรรมทางศาสนาและการบูชายันแด่พระเจ้าแต่พวกเขาก็เป็นครูหมอทนายและนักวิทยาศาสตร์อีกด้วยพวกเขานั้นได้รับความเคารพอย่างมากจนสามารถเข้าไปห้ามเผ่าที่กำลังรบกันอยู่และยุติสงครามได้ไม่มีชาวเคลต์คนไหนกล้าทำร้ายดรูอิดหรือตั้งคำถามเกี่ยวกับการตัดสินใจของพวกเขาในช่วงศตวรรษที่2ก่อนคริสตกาลชาวโรมันเริ่มบุกรุกเขตแดนของชาวเคลต์จนสามารถปราบเผ่าพันธุ์แถบอิตาลีเหนือได้แต่แทนที่จะรวมกับฝ่ายโรมันจากความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นชาวเคลต์ยังคงไร้ซึ่งระบบเผ่าของตนและชนเผ่าเคลต์ในสเปนก็ล่มสลายหลังจากนั้นศตวรรษที่1ก่อนคริสตกาลจูเลียสซีซ่าร์ได้นำทัพผ่านฝรั่งเศสโดยให้สินบนข่มขู่และหลอกลวงให้ชนเผ่าหันมาสู้กันเองในช่วงเวลาแห่งสงครามอันยิ่งใหญ่นี้ชาวเคลต์จึงได้ร่วมมือกันต่อสู้กับศัตรูคนเดียวกันสักทีภายใต้การนำของราชาเวอร์คินเกเตอริกส์แต่ก็สายเกินไปเสียแล้วนักรบนับไม่ถ้วนและครอบครัวได้ตายหรือถูกจับไปเป็นทาสเมื่อโรมันได้ยึดครองฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยที่ล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำนั้นยังมีเผ่าเคลติกในหมู่เกาะบริเตนและไอร์แลนด์อยู่เป็นที่สุดท้ายเมื่อโรมันเข้ามาบุกบริเตนราชินีบูดิก้าได้รวมพลกับเผ่าที่เหลือเพื่อต่อกรกับโรมันหลังจากสามีของเธอถูกสังหารเธอเกือบจะขับไล่ชาวโรมันออกไปจากบริเตนได้แล้วก่อนตายเธอได้นำทัพต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับศัตรูสิ้นสุดศตวรรษที่1ก่อนคริสตกาลมีเพียงเกาะไอร์แลนด์เพียงแห่งเดียวซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปที่ไม่ได้ถูกโรมันยึดครองจึงทำให้ชาวเคลต์โบราณยังคงอยู่รอดโดยไม่ถูกแตะต้องจากโลกภายนอกหลังจากที่โรมเองก็เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาหากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์กดติดตามรับข่าวสารจากช่องนี้ได้เลยเพราะบทเรียนในวันวานจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายในวันนี้ได้